เข้าบ้านก่อน เอาว่าเป็นกันก็เป็นไงพ่อแม่ของเธอจะดุไหมเท่าไรเลยจะดี10 นิ้วพนมมือไว้สวัสดีครับลูกเคยพอมาละงับขอลูกสาววันนะครับผมรักจริงไม่หลอก